ในวิดีโอนี้ผมจะสอนเคล็ดลับวิธีการดูกราฟย่อตัวว่าถ้าเกิดว่าเราเทรดตามแนวโน้มเราก็พอที่จะทราบอยู่แล้วว่าแนวโน้มมีทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงขาขึ้นก็หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ขาลงหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งส่วนมากคนก็เข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานของแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือเราจะเทรดได้ตามแนวโน้มอย่างไรแล้วเทรดเข้าตรง pullback หรือว่าคลื่นย่อตรงเนี้ย ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดอย่างไรหลายๆท่านก็รอตัวของคลื่นย่อแต่พอเวลาเข้าไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าราคาดันลงไปข้างล่างได้อีกมันไม่ได้หยุดตรงที่เราคาดการเอาไว้วันนี้ก็จะสอนใช้ตัวของกราฟเปล่า Price Action ในการดูว่าเราจะหาจุดที่คลื่นย่อน่าจะสิ้นสุดได้อย่างไรบ้างและมีวิธีการไหนที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับส่วนในวิดีโอนี้ผมก็จะใช้ในเรื่องของ Candlestick Pattern เป็นหลักสำหรับคนที่ต้องการเทรดแล้วก็ทำเฟรมที่ใช้เป็น15นาทีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดที่คุณควรที่จะมองในกราฟเนี่ยส่วนมากแล้วก็คือในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ขาลง ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของแนวโน้มขาลงกันก่อนแนวโน้มขาลงพื้นฐานก็คือจุดสูงสุดจะต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วก็จุดต่ำสุดจะต่ำลงไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นในกราฟตรงนี้นะครับแต่ทุกครั้งเนี่ยคุณจะมองหาจุดกลับตัวในส่วนของ pullback ตรงนี้และต้องการที่จะเซลล์ลงมาด้านล่างทุกครั้งแต่ปรากฏว่าเวลาที่คุณเข้าเทรดเนี่ย ไอ้จุดกลับตัวที่คุณหาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากและมีปัญหากันเยอะสำหรับมือใหม่ว่าคุณควรเข้าที่จุดกลับตัวตรงไหนถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้คุณนะครับสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือในส่วนของแนวรับแนวต้านของตัวแท่งเทียนเองแล้วก็วิธีการดูว่าจุดไหนที่เหมาะสมที่สุดในการเข้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคลื่นย่อตรงนี้กันคลื่นย่อตรงนี้นะครับหลังจากที่ราคามันเป็นแนวโน้มขาลงอย่างที่เราเห็นมาด้านบนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันลงไปค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ดิดกลับตัวขึ้นมาหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะปรับตัวลดลงอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาที่หลายๆท่านยังสงสัยแล้วก็ข้องใจกันอยู่เนาะ ธรรมดาถ้าเกิดว่าเราเจอตัวของคลื่นในส่วนของขาขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะมองหาจุดกลับตัวทางด้านของข้างล่างซึ่งตรงเนี้ยวิธีการแก้ปัญหาก็ง่ายๆนะครับทุกแท่งเทียนเราต้องซูมเข้ามาหน่อยนะทุกแท่งเทียนเขาก็จะมีคุณลักษณะเฉพาะนั่นก็คือมันจะมีตัวของจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดในกราฟอยู่แล้วยกตัวอย่างแท่งเทียนนี้นะครับก็จะเป็นจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดต่ำสุดของแท่งเทียนก็จะอยู่ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ซึ่งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดตรงเนี้ยมีความสำคัญในการที่เราจะเทรดตัวของจุดกลับตัวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าคุณมองหาจุดกลับตัวที่ดีจุดกลับตัวที่ดีก็คืออันดับแรกสุดนะครับมันควรที่จะเลยจุดสูงสุดของแท่งเทียนก่อนหน้าให้ได้ และอันดับที่2มันก็จะต้องมีแท่งเทียนที่เป็นตัวคอนเฟิร์มว่าจุดตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดที่ราคาควรที่จะกลับตัวได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้2อย่างด้วยกัน1จุด High ของแท่งก่อนหน้านะครับอันที่2ก็คือในส่วนของแท่งเทียนที่บ่งบอกคุณลักษณะของการกลับตัว ซึ่งแท่งเทียนที่บ่งบอกคุณลักษณะของการกลับตัวส่วนมากแล้วก็จะใช้แท่งเทียนสีแดงใหญ่แบบนี้เป็นบ่งบอกว่าตอนนี้มันเป็นขาลงและอีกแบบหนึ่งก็คือแท่งเทียนสีขาวหรือว่าสีอะไรแล้วแต่คุณที่ตั้งไว้อันของผมก็เป็นสีฟ้าอันเนี้ยก็จะเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงการกลับตัวของขึ้นวิธีการเราเห็นอยู่แล้วว่าตอนเนี้ยราคาวิ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล็งในด้านของขาลงไว้ซึ่งวิธีการก็คือ
เรารอให้ราคาสามารถที่จะทะลุ High ของแท่งก่อนหน้าไปได้ก่อนทำไมต้องทะลุ High ของแท่งก่อนหน้าเพราะว่าการทะลุ High ของแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีคนที่วางตัวของ Stop Loss หรือว่าในภาษาทางเทคนิคเรียกว่า Liquidity Sweep นะครับเมื่อมีการ Liquidity Sweep เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะเปลี่ยนแปลงจากขาขึ้นเป็นขาลงก็ค่อนข้างที่จะสูงถึงแม้ว่าจะไม่100%ก็ตามเรามาดูตัวอย่างก่อนหน้านี้กันยกตัวอย่างเช่นแท่งเทียนตรงนี้นะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นเสร็จปุ๊บตกลงมาข้างล่างแล้วก็จะมีขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันมีขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณจะตั้งตัวของจุดต่ำสุดจุดสูงสุดในกราฟไว้แบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันสวีปนะครับหรือว่ามันทะลุทำห่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแพตเทิร์นที่เราต้องการนั่นก็คือเป็นแท่งสีแดงค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรถ้าเกิดว่าคุณเห็นรูปแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำคุณก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้เลยช็อตลงครับโดยที่ตั้ง stop loss ไว้ที่ด้านบนแบบนี้ส่วนของความเสี่ยงประมาณ1เท่าก็สามารถที่จะทำกำไรได้ละถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปข้างหน้าหน่อยอันนี้คุณก็จะเห็นอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมีการ pullback เกิดขึ้นอีกแล้วหรือว่าแนวโน้มที่เปลี่ยนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้วิธีการที่เราเข้าเทรดก็จะเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือเราจะรอให้ตัวของราคาเนี่ยมีการทะลุจุดสูงสุดเกิดขึ้นก่อนอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับมีการทะลุจุดสูงสุดขึ้นไปและสามารถที่จะทำแท่งสีแดงใหญ่ๆเกิดขึ้นได้เมื่อมันทำแท่งสีแดงใหญ่ๆเกิดขึ้นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้เช่นเดียวกันโดยวาง stop loss ไว้ด้านบนแล้วก็เป้าหมายประมาณ1:1อยู่ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันแล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีกคุณก็จะเห็นไอ้ตัวของ pullback ตรงเนี้ยเกิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เรื่อยๆนะอย่างตรงนี้เป็นต้นเรารู้ว่าแนวโน้มหลักเรายังเป็นในส่วนของขาลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอให้ตัวของราคามันสามารถที่จะทะลุในส่วนของจุดสูงสุดที่เราเห็นยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นี่ลบออกตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันสามารถที่จะทะลุจุดสูงสุดตรงนี้ไปได้แล้วก็เกิดตัวของแท่งสีแดงเกิดขึ้นบอดี้ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรทำให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มราคาน่าจะเป็นในส่วนของขาลงแล้วเราก็สามารถที่จะช็อตเข้าไปได้เลยอันนี้สามารถใช้ได้ทุก time frame นะครับไม่ต้องจำกัดอยู่แค่time frame สั้นเท่านั้น time frame ยาวคุณก็สามารถที่นำไปประยุกต์แล้วก็ใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างในด้านของขาลงวิธีการดูก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในขาลงรอจนกว่ามันจะเกิดในส่วนของแนวโน้มรองหรือว่าตัวของ pullback เกิดขึ้นเมื่อ pullback เกิดขึ้นเมื่อไหร่ให้เราดูจุดสูงสุดไปเรื่อยๆเลยอย่างในกราฟตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดมันเกิดขึ้นเรื่อยๆรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุจุดสูงสุดไปได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดตัวของหางหรือว่าอาจจะไม่เกิดหางก็ได้นะครับแล้วมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวของราคาน่าจะสิ้นสุดการ pullback หรือว่าแนวโน้มรองน่าจะจบแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดที่แนวโน้มหลักได้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขาลงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของขาขึ้นกันในส่วนของขาขึ้นเราก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกันในการเข้าเทรดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงเวลาตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูตัวของกราฟคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคามันทำในส่วนของขาขึ้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะรอก็คือรอให้มีแนวโน้มคลื่นย่อยห
หรือว่า pullback เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเทรดไปตามแนวโน้มหลักหรือว่าด้านบนนั่นเองตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่เข้าเทรดอะไรตรงนี้คลื่นย่อยที่เกิดขึ้นนะครับคุณก็เห็นได้ว่าราคามันเริ่มลงมาพอราคามันเริ่มลงมาสิ่งที่เราจะทำในส่วนของขาบ่ายเราก็จะตีเส้นที่จุดต่ำสุดของแท่งเทียนแต่ละแท่งเลยอันนี้มันสามารถที่จะทะลุไปได้แต่ไม่มีแท่งฟ้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรายังเข้าเทรดไม่ได้นะครับอันที่2มันก็สามารถที่จะทะลุไปได้แต่เป็นแท่งเทียนสีแดงเราก็ยังไม่เข้าเทรดเช่นเดียวกันอันที่3มันสามารถที่จะทะลุลงมาได้แล้วเสร็จปุ๊บเกิดแท่งสีฟ้าเกิดขึ้นเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นให้คุณเข้าบ่ายเลยโดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่1:1ซึ่งที่จริงแล้วตัวของ pullback ตัวนี้มันสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่คุณต้องลองกับตัวของผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ก่อนไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือ Forex หรือว่าอะไรก็ตามว่าแต่ละครั้งที่มัน pullback เนี่ยมันสามารถที่วิ่งได้ไกลมากน้อยขนาดไหนอย่าง Euro USD ก็อาจจะวิ่งได้แค่ประมาณ1เท่าเป็นสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้1เท่าเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่สามารถที่จะวิ่งในหลังจากที่ออก pullback ได้มากกว่า1เท่าคุณก็ใช้ตามนั้นไปได้เลยนะครับตรงนี้คุณก็สามารถที่จะเข้าเทรดโดยที่ตั้งเป้าหมายที่1แล้วเสร็จปุ๊บอย่างที่คุณเห็นตรงนี้ก็คือมันก็จะมีคลื่นย่อเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วเราก็จะมาร์กที่จุดต่ำสุดไปเรื่อยๆนะครับอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดต่ำสุดมันก็สามารถที่จะเบรกไปได้แล้วเกิดหางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีแท่งฟ้าอีกแท่งหนึ่งเกิดขึ้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยโดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่1:1เท่าเช่นเดียวกันซื้อเลยนะครับ stop loss อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็วางเป้าหมายไว้ที่1เท่าอันนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นเบสิกวิธีการดู pullback แบบง่ายๆแล้วจะทำให้เราเนี่ยเข้าเทรดได้ที่จุดที่ต่ำมากพอในการทำกำไรนะครับหลายๆท่านก็ลองไปปรับใช้ดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์หรือว่า time frame ที่คุณใช้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณไปดูในกราฟแล้วมันไม่ค่อยมีการย่อตัวเท่าไหร่คุณก็อย่าใช้วิธีนี้นะครับหาวิธีที่เหมาะสมดีกว่าเหมาะสำหรับกราฟที่ย่อตัวแรงๆแล้วก็สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ทางด้านบนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกราฟไซด์เวย์หรือว่ากราฟที่ไม่มีแนวโน้มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็น้อยลงไปด้วยลองไป back test ดูก่อนแล้วค่อยใช้งานอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจากวิดีโอของช่องของผมแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ